gonna jump from here yes ให้ประจำชาตินะคะตอนนี้นะคะเรากำลังรอแท็กซี่ค่ะนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปยังท่าเรือแล้วก็เดินทางไปยังอัลเบเนียค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับแท็กซี่ที่คอฟูก็คือว่าต้องโทรก่อนเวลา10 นาทีเท่านั้นนะคะโทรไปจองก่อนก็ไม่ได้นะคะ I will find you. Uber ที่นี่ไม่มีนะคะจะต้องเป็นการโทรจองแท็กซี่เท่านั้นหรือไม่ก็โบกเอาค่ะเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะออนบอร์ดนะคะ Joyce Cruise นะคะเรือที่เราจองไว้นะคะเราจะไปอัลเบเนียนะคะมันช้าค่ะมันช้าไปสักนิดหนึ่งนะคะมันจะบ่ายโมงครึ่งนะคะเรือไม่ออกนะคะสไตล์ชิลเลยค่าตั๋วเรือนะคะสำหรับเที่ยวเดียวไปนี่ก็20 ยูโรค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเพิ่งรู้ที่หลังว่ามันมีเรือแบบเอ็กซ์เพรส30 นาทีนะคะค่ะกลับคิดว่าจะขึ้นเอ็กซ์เพรสค่ะก็จะแพงกว่านี้นิดนึงมาถึงแล้วนะคะมิเกลโฮเทลนะคะเป็นของคุณลุงเพื่อนค่ะที่นี่ต้อนรับดีมากๆเป็นรีมากๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็ออกมานั่งอยู่ตรงบีชบาร์นะคะก็จะมีซันเบดนะคะที่นี่ให้บริการแบบนี้นะคะฟรีเลยค่ะสำหรับแขกเราก็มานั่งเนี่ยค่ะมุมนี้เลยโอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะสวยงามจากที่เมื่อวานนี้นะคะเรามาถึงอัลเบเนียกันแล้วเราก็ชิลพักผ่อนเนาะที่บูชเบกาโฮเทลนะคะโดยแล้ววันนี้ค่ะเราก็จะไปทำกิจกรรมกันนะคะในการขึ้นเรือค่ะไปยังอุทยานแห่งชาติสมิลค่ะตรงนี้มีเกาะด้วยกัน3 เกาะนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะวนกลับมานะคะแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะของสรานดานะคะตรงสรานดานี่ก็จะมี private beach ที่เข้าได้ด้วยเรือเท่านั้นค่ะวันนี้เราจะไปโบ๊ททริปกัน Are you readyแล้วเราก็มาขึ้นเรือกันแล้วนะคะว้าว Right we going on a boat trip yeah we got private boat trip to Samil first with Kaylee Giannis and Alex yes I got no rules, I count them. เอาไว้จับปลาให้สำหรับร้านอาหารในเกาะค่ะเป็นกับดักจับปลานกเองก็มาแอบจับปลาตรงนี้เหมือนกันนะน้ำใสมากเลอัลเบเนียมองทะลุถึงด้านล่างเลยเห็นไหมคะโอ้โหเห็นนี่เหมือนไปคาริบเบียนเลยอัลเบเนียyes ต้องไปไหว้ So Greece is beautiful, yeah? Same with Albania over here. So what we're trying to do is to build a name like Greece has. Greece has a name, has the same beauty as like us, but we don't have the name. It's Albania. Albania yeah cheers to Albania I think it's underrated right deserve it cheers Golden Cheers. hour. Golden hour cheers Cheers. Cheers.
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่เห็นไหมคะว่ามันมาทางอื่นไม่ได้จริงๆถ้าเกิดมาจากข้างบนก็ลงมาไม่ได้นะคะต้องคลามอย่างเดียวเลยนะคะมันต้องมาทางเรือเท่านั้นแล้วเป็นที่ที่แบบมันไม่มีทัวริสต์เลยดูสิ That's so sophisticated. Okay now Kelly you can do this Kelly jump inสภาพตรงนี้นะคะมันจะมีลักษณะเป็นตัวยูค่ะนะคะตรงกลางจะมีรูแสงจะผ่านตรงนี้พอดีถ้าดูนะคะมันจะเป็นตัวยูแบบนี้ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยลักษณะเดียวกับมายาบีชเลยฮะที่ถ่ายเรื่อง The Beach แล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายนะคะจุดที่3นะคะซึ่งก็เป็นจุด private beach ที่ว่าประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเขาซื้อไปนะคะว้าวกระโซเรามาทานอาหารข้างนอกกันนะคะในตัวเมืองเลยนะคะเข้าวันนี้นะคะเราก็เดินทางออกจากโรงแรมเพื่อที่จะไปยังสถานที่ที่เรียกว่า Blue Eye นะคะที่นี่ก็มีลักษณะเป็นแหล่งน้ำพุธรรมชาติค่ะที่ผุดออกมานะคะแต่ว่าตรงน้ำพุที่ผุดออกมานั้นจะมีสีฟ้าใสเหมือนคนตาฟ้าค่ะเขาก็เลยเรียกกันว่า Blue Eye นะคะที่จะเป็นอินแลนด์ค่ะเดี๋ยวเรามาตามไปด้วยกันเลยค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะทางเข้าค่ะสภาพน้ำนะคะใสมากใสจริงๆไหลมาจากนี่เลยโอ้โหมันเย็นมาถึงขนาดเดินผ่านเย็นๆนะคะได้ข่าวว่ามันประมาณ8องศานะและสีน้ำทั่วไปมันใสมากบ่อน้ำพุธรรมชาตินะคะที่อัลเบเนียชื่อว่า Blue Eye ถ้ามีตัวโดรนถ่ายจากข้างบนจะเห็นลักษณะเหมือนดวงตาสีฟ้าเป็นจุดลงมาจุดบุงนั่นคือจุดที่น้ำผุดออกมาจากพื้นนี่คือชาเลนจ์นะคะว่าสามารถยืนในน้ำนี้ได้ถึง5 นาทีไหมนะจ๊ะ You're doing great เคลลี่ก็ลงไป My turn I'm going out because it's cold. Okay alright ขาชานะคะnumb feeling numb นะฮะ like Linkin Park It's actually I become so numb it's a brain I game, can you know. feel my feet It's a brain game. The brain game actually สรุปว่ามิชชั่น accomplish ค่ะ10 นาทียืนมาไป10 นาทีนะคะชิลบอกเลยนะคะว่าหลังจากขึ้นมาแล้วผิวตรงนี้เนียนเรียบนะคะตรงที่ลงน้ำไปนะคะเรียบนิ่มเลยฮะเหมือนผิวเบบี้ฮะเหมือนทำสปาธรรมชาติโหแนะนำมากเลยจริงๆลูกนี้จะลงไปทั้งตัวเลยนะฮะเคลลี่พยายามจะถ่ายรูปนะคะจากจุดนี้แล้วชีก็ทำรองเท้าแตะจุดกระโดดนะคะ ใครที่อยากลองนะคะท้าเลยใช่ไหมให้มากระโดดลงไปนะคะในบลูไอนี่นะคะจุดกระโดดสำหรับผู้คนใจกล้านะคะเราไม่ต้องกระโดดเราเดินลงก็ได้ครับท่านผู้ชมค่าเท่ากันนะครับ Oh he's gonna jump from here Yes Yes Well done Alex
well done Well done. เรากลับเข้ามาในเมืองแล้วนะคะเราจะมาตรวจโควิดเตรียมเดินทางกลับประเทศอังกฤษค่ะ A few moments later. ค่ะวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะคะ ที่อัลเบเนียนะคะ เราก็ได้มาคลับเนี่ยอะไรคือคลับใหญ่ที่สุดของสหรัฐเนี่ยให้ประจำชาตินะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่อัลเบเนียค่ะเราจะขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะจากอัลเบเนียรอบ 4 โมงเย็นกลับไปยังโคฟูนะคะเพราะว่าจะเป็นที่บินกับอังกฤษนะคะสำหรับการเดินทางกลับเนี่ยก็ต้องมีการกรอกแบบฟอร์มนะคะของกรีซว่าเรามาจากไหนนะคะจะเข้าไปที่ไหนแล้วก็ต้องมีการตรวจโควิดนะคะภายใน 72 ชั่วโมงเพื่อจะเตรียมกลับอังกฤษและการที่จะเข้าไปได้อังกฤษเนื่องจาก fully vaccinated นะคะก็คือว่าฉีดครบแล้ว 2 เข็มเนาะวัคซีนไฟเซอร์ก็ไม่ต้องควอรันทีนนะคะแต่ว่าต้องมีการจองการตรวจโควิดในวันที่ 2 เมื่อมาถึงนะคะไม่ต้องควอรันทีนตรวจโควิดวันที่ 2 ซึ่งต้องซื้อล่วงหน้าพาซื้อไปแล้ว 43 ปอนด์นะคะก็ต้องกรอกรายละเอียดนะคะแบบฟอร์มเหมือนกันก่อนที่จะเข้าประเทศอังกฤษทุกอย่างก็จะมี QR code มี PDF นะคะเอกสารต้องมีติดมือไว้เพราะเขาจะตรวจที่สนามบินจ้ะโอเคพาสปอร์ตคอนโทรลแล้วค่ะเตรียมที่จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นะคะที่ท่าเรือที่สแรนเดย์ค่ะกลับไปยังโคฟูเมื่อกลับมาแล้วมายังฝั่งกรีซก็ต้องใส่หน้ากากค่ะถ้าเป็นทางอัลเบเนียไม่ต้องใส่นะคะต่างกันคนละประเทศเราต้องทำตามกฎต้องคอยติดตามกฎโควิดอย่างที่บอกนะฮะจะไปประเทศไหนก็เช็คกฎประเทศนั้นให้ดีนะฮะหน้ากากพร้อมร้อนๆอย่างนี้หายใจไม่ออกก็ต้องทำตามกฎจับ